โอ้โหดูดิ นี่6 โมงนะ นึกว่า2 ทุ่มมืดตื้อๆไม่ใช่อะไรนะครับ คือตอนนี้ฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้าคำราม ฟ้าแลบแป๊บๆมาก ให้ดูบรรยากาศซะก่อน แล้วก็ยังไม่มีที่ไหนเขาเปิดไฟนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆคือมันยังแค่6 โมงอยู่ดูแต่ฝนมันจะตกเนี่ยฟ้าร้องละพายุเข้าละฟ้าแลบด้วย มาครบ